3สัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าคนคนนี้แค่หลอกคบคุณเฉยๆนะหลอกคบเราดูได้จาก3ข้อที่โค้ชเชมจะบอกคุณข้อแรกเลยชัดเจนกับทุกคนยกเว้นชัดเจนกับคุณเวลาคุยกันประหนึ่งว่าเหมือนแฟนน่ะเหมือนคนจะคบกันจริงๆแต่พอคุณถามถึงสถานะคุณถามถึงเป้าหมายในการคุยของเราคืออะไรตอบไม่ได้ไม่มีความชัดเจนแต่คุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้คุณเข้าใจรู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันแล้วแต่เขาไม่เคยให้สถานะตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกใครว่าคบกับคุณอยู่ด้วยซ้ำคุณเก็ตเรื่องนี้ไหมข้อที่2นะคะคำพูดแสนหวานแต่การกระทำสวนทางกันเลยที่คุณชอบแล้วคุณติดลมแล้วคุยกับเขาเพราะเขาพูดกับคุณดีเขาพูดจากับคุณเพราะเขาอาจจะเรียกคุณแบบน่ารักน่ารักนะคะซึ่งคุณไม่เคยได้โมเมนต์แบบนี้คุณก็เลยติดกับคำพูดที่เขาพูดแต่โค้ชเชมจะให้คุณสังเกตให้เจอว่ามันเป็นแบบที่เขาพูดไหมคือว่าเขาทำในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่านะคะอันนี้คือคีย์สำคัญในเรื่องของ relationship เลยเนาะข้อที่3คือเขามักจะหายไปเป็นพักๆซึ่งอันเนี้ยมันก็คือสัญญาณของคนที่ไม่ชัดเจนแล้วนะคะจะมาตอนที่เขาต้องการอะไรกับคุณเท่านั้นเหงาอยากให้คุณส่งภาพเซ็กซี่ให้หรือเปล่าถึงมาต้องการคุยเรื่องอะไรหรือเปล่าถึงมาสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็เงียบหายไปเหมือนเดิมการวนลูปก็เกิดขึ้นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรถามว่าคนลักษณะนี้จะหายไปจากชีวิตของคุณไหม No ไม่มีการหายแต่จะอยู่แค่หลอกคบคุณเฉยๆเข้าใจไหมคะทั้งหมดทั้งมวลคือไม่ได้อะไรเลยใน3ข้อที่โค้ชเชมกล่าวมาถ้าคุณกำลังเจอวังวนแบบนี้คุณต้องรีบตัดตัวเองออกจากสถานะแบบนี้ด่วนๆเพราะว่าถ้าเรายังวนลูปแบบนี้เรากำลังสั่งจิตแล้วว่าเฮ้ยเราต้องการแบบนี้แล้วสุดท้ายคนที่ใช่ของเราจะไม่เข้ามาสักทีถ้าคุณไม่ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกคนที่ใช่ของคุณจะไม่เข้ามาดังนั้นถ้าใครอยากจะเจอคนที่ใช่นะคะสีพึ่งที่เสริมเมตตามหานิยมขั้นสูงปลุกเสก90 วันนะทุกคนที่จะเสริมให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นโชคด้านการเงินการงานและความรักสิ่งที่โค้ชเชมนะพูดกับตัวเองทุกๆเรื่องทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวหรือไม่รู้ว่าเรากำลังทำในเรื่องของการbe ก็คือการเป็นก่อนมันเกิดขึ้นจริงในทุกๆเรื่องโค้ชจะแชร์เรื่องราวให้ฟังก่อนที่โค้ชเชมจะมาเป็นโค้ชเชมตอนนั้นนะตอนที่เริ่มสร้างเพจมาปีที่1กับปีที่2โค้ชเชมยังเรียนไม่จบโค้ชด้วยซ้ำนะคะยังอยู่ในพื้นฐานแค่คอร์สที่มันเป็นแบบย่อยๆเนาะแต่ว่าเราสถาปนาตัวเองไปเป็นโค้ชเรียบร้อยแล้วทีนี้พอเราพูดแบบนี้จิตใต้สำนึกมันบีบเราละมันบีบให้เราต้องอัพตัวเองไปจบเป็นโค้ชนะคะแล้วจากนั้นพอ2 ปีให้หลังโค้ชเชมถึงไปเรียนต่อจบเป็นโค้ชเชมนะคะโดยมีใบเซอร์ติฟิเคตที่รองรับจากอเมริกาแล้วก็ในเรื่องของการใช้ฮิปโนเทอราปีที่ได้รับการการันตีมานะคะดังนั้นสิ่งที่เรา affirmation หรือพูดกับตัวเองตอนนั้นโค้ชเชมก็ใช้อันนี้แหละสีพึ่งนะที่ใช้พูดกับตัวเองนั่นแหละสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นจริงกับโค้ชเอมรวมถึงในเรื่องราวดีๆด้านการเงินด้วยเช่นกันค่ะเนาะดังนั้นใครสนใจบูชาสีพึ่งนะคะติดต่อบูชาสอบถามได้ที่ @cham ได้เลยค่ะ